ในช่วงเวลาที่ผ่านมาประเทศกัมพูชาถูกจับตาว่าเป็นประเทศที่พัฒนาอย่างรวดเร็วมากที่สุดโดยเป็นการพัฒนามาจากทุนจีนซึ่งทั้งที่ปัจจุบันนี้เส้นทางการพัฒนาเศรษฐกิจของกัมพูชาดูเหมือนกำลังจะไปได้สวยในทางโครงสร้างเศรษฐกิจของกัมพูชากลับอ่อนแออย่างหนักเพราะประชากรส่วนมากคือ 70% ได้ทำงานในภาคส่วนการเกษตรอุตสาหกรรมการผลิตก็เป็นการผลิตสินค้าที่มีมูลค่าต่ำนั่นก็คือเสื้อผ้ามีหนำซ้ำปัจจุบันกัมพูชาก็ยังต้องพึ่งพาทุนจีนในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานและกระตุ้นภาคส่วนในการท่องเที่ยวเป็นหลักทำให้หากเศรษฐกิจของจีนซบเซาหรือว่าเกิดปัญหาขึ้นเศรษฐกิจของกัมพูชาก็จะต้องมีปัญหาตามไปด้วยจนมีคำกล่าวที่ว่าถ้าจีนจามกัมพูชาก็จะไม่สบายตามไปด้วยดังที่ต่างชาติระบุว่า when China sneezes Cambodia will be catch a cold โดยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือสีหนุวิลและโครงการดาราสาครโดยเป็นพื้นที่ของกัมพูชาที่มีบริษัทจีนนิยมเข้าไปลงทุนเป็นจำนวนมากตั้งแต่ช่วงก่อนมีการระบาดของโควิด -19 เพื่อพัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวและแหล่งบันเทิงก่อนจะถูกทิ้งและกลายเป็นเมืองร้างหลังจากจีนเองก็ต้องประสบปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์และยังไม่สามารถกู้เศรษฐกิจตัวเองขึ้นมาจากโรคระบาดได้โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะว่าบางทีการที่กำลังจะแซงประเทศอื่นว่ากันว่าจะเติบโตเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนและเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าปัจจุบันนี้กลับไม่เป็นเช่นนั้นบางคอมเมนต์ก็บอกว่าที่จีนแห่มาลงทุนในกัมพูชานั้นมีทรัพยากรมากมายหากไม่มีทรัพยากรก็คงไม่ได้เป็นแบบนี้บางก็ว่าสำหรับประเทศเพื่อนบ้านที่มีความหวังอยากจะเติบโตด้านการท่องเที่ยวประเทศไทยกับกัมพูชานั้นมีจุดเด่นแตกต่างกันเห็นได้จากการที่นักท่องเที่ยวออกมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีการแสดงออกมาว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนครวัดมีมากถึงวันละ1 ล้านคนแต่เหตุใดการท่องเที่ยวในกัมพูชาปัจจุบันจึงยังไม่ฟื้นตัวบางคนก็วิเคราะห์นะคะว่าหลายๆประเทศในแถบอาเซียนจำเป็นต้องพึ่งพาจีนเพราะว่าการเมืองการปกครองเป็นแบบนั้นหากพวกนี้เปลี่ยนระบอบการปกครองก็เป็นไปได้ว่าอาจจะดีขึ้นบางคอมเมนต์ก็วิเคราะห์นะคะว่าอยากให้ประเทศเพื่อนบ้านเจริญจริงๆเพราะว่าถ้าประเทศเขาลำบากจะคิดบ้างไหมว่าน่าจะมีการหลั่งไหลของคนมาในเมืองไทยเพื่อความอยู่รอดนี่ยังไม่รวมคนที่มาอยู่ก่อนหน้านี้แค่นั้นก็สร้างความวุ่นวายและเข้ามาอยู่แบบผิดกฎหมายแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจีนไม่ได้มาแบบองค์กรการกุศลแต่เขามากอบโกยเพราะว่ามาในฐานะนักลงทุนโดยว่ากันว่าการลงทุนของจีนในกัมพูชานั้นได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2015 ถึงปี 2019หลังจากทั้งสองประเทศเริ่มมีการสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกันอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2006 โดยเฉพาะการลงทุนในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชาภายใต้โครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI ของจีนซึ่งมีความสำคัญมากต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของกัมพูชาในอนาคตโดยมีข้อมูลที่เปิดเผยของ CEIC ว่ามูลค่าการลงทุนของจีนในกัมพูชานั้นเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดจาก 419.68 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2015 ไปเป็น 956.42 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2020 โดยจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของกัมพูชามีมูลค่าการค้าสูงถึง 8.53 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2019และยังมีข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชาหรือ Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation ในปี 2022 ว่าการลงทุนจากจีนนั้นคิดเป็น 42.01% ของเงินลงทุนทั้งหมดที่กัมพูชาได้รับทั้งหมดในปีนั้นซึ่งทิ้งห่างการลงทุนของประเทศอันดับที่ 2 อย่างประเทศไทยเพียง 1.09% ไปแบบขาดลอยซึ่งเงินทุนของจีนนั้นเป็นปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของกัมพูชาและหากปราศจากเงินทุนของจีนเศรษฐกิจของกัมพูชาก็อาจจะไม่สามารถเติบโตในอัตราที่รวดเร็วเหมือนกับในปัจจุบันได้โดยอย่างไรก็ตามแม้จะมีการทะลักเข้ามาของทุนจีนที่ทำให้กัมพูชานั้นเติบโตแต่ว่าการลงทุนนี้กลับแฝงไปด้วยอันตรายมากมายเพราะว่าทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาจะต้องอิงกับเศรษฐกิจจีนแบบช่วยไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจของจีนซบเซาลงหรือว่ามีปัญหากระแสเงินลงทุนเหล่านี้ก็จะหยุดลงและทำให้การพัฒนาของกัมพูชาในภาคส่วนที่มีทุนจีนอยู่มากเช่นอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานจะต้องชะงักตามไปด้วยโดยไม่เป็นผลดีในแง่การกระจายความเสี่ยงอย่างแน่นอนโดยมีผลเสียของการพึ่งพาทุนจีนที่มากเกินไปที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ร้างในสีหนุเวลและโครงการดาราสาครที่ปัจจุบันนั้นสร้างไม่เสร็จตามกำหนดการเนื่องจากเกิดภาวะเศรษฐกิจซบเซามีปัญหาหนี้และปัญหาสภาพคล่องในภาคอสังหาริมทรัพย์และภาวะเงินฝืดจากการบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนที่ตกต่ำทั้งภายในและภายนอกประเทศของจีนโดยเม็ดเงินลงทุนเหล่านี้ทำให้จีนกลายเป็นเจ้าหนี้ที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาเพราะว่ารัฐบาลจีนมักจะให้เงินลงทุนกับกัมพูชาในรูปแบบ concessional loan หรือเงินกู้แบบผ่อนปรนซึ่งหมายถึงเงินกู้ที่มีระยะเวลาในการชำระคืนที่ยาวกว่าเงินกู้ทั่วไปและมีอัตราดอกเบี้ยต่ำโดยจากข้อมูลของกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังของกัมพูชาระบุว่าในเดือนธันวาคมปี 2023 มีหนี้จากประเทศจีนคิดเป็น 41% ของหนี้ต่างประเทศทั้งหมดของกัมพูชาซึ่งมีมูลค่ารวมทั้งหมดประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยปัจจุบันนี้จีนมีความสำคัญและมีอิทธิพลอย่างมากในการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจของกัมพูชาเพราะว่าเป็นทั้งเจ้าหนี้และนักลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชาทำให้นักวิเคราะห์และนักวิชาการหลายภาคส่วนมองว่ากัมพูชานั้นเสี่ยงที่จะอยู่ภายใต้กับดักหนี้ของจีนเพราะว่าในอนาคตจีนจะสามารถใช้ข้อได้เปรียบมาบังคับให้กัมพูชาดำเนินนโยบายไปตามต้องการทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมืองโดยปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นระหว่างทั้งสองประเทศก็ส่งผลเสียต่อกัมพูชาเพราะทำให้กัมพูชามีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆที่มีปัญหากับจีนเช่นสหรัฐอเมริกาเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียทำให้กัมพูชานั้นเสียโอกาสที่จะได้รับเงินลงทุนจากประเทศอื่นๆที่สามารถเข้ามากระจายความเสี่ยงและพัฒนาโครงสร้างทางเศรษฐกิจของกัมพูชาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหากัมพูชาจะต้องเร่งสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและดึงดูดการลงทุนจากประเทศอื่นๆเพื่อทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมภายในประเทศมีความหลากหลายและสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนในประเทศระยะยาวมากกว่าการปล่อยให้ทุนจีนเข้ามาใช้ทรัพยากรและแรงงานราคาถูกในประเทศเพื่อผลประโยชน์กับตัวเองโดยกัมพูชาต้องเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศให้เจริญก้าวหน้าได้มาตรฐานและเพียงพอที่จะเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศเนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงจะช่วยให้การขนส่งสินค้าและการขนส่งมวลชนเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยจะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมการผลิตและการท่องเที่ยวซึ่งมีศักยภาพพอที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาประเทศของกัมพูชาโดยการพัฒนาเหล่านี้จะต้องควบคู่กับการจำกัดผลกระทบที่มีต่อทรัพยากรธรรมชาติของกัมพูชาและไม่ปล่อยให้ธุรกิจจากต่างประเทศเข้าไปใช้ทรัพยากรโดยไม่มีการวางแผนเหมือนที่ผ่านมาเพราะว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่มีทุนด้านทรัพยากรซึ่งหากถูกดึงศักยภาพมาใช้ได้อย่างเหมาะสมก็จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศโดยมีบางคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะว่าประเทศเพื่อนบ้านทำไมถึงไม่ยอมใช้วัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเองให้เป็นประโยชน์บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโดนจีนกินรวบแบบนี้สงสัยจะไม่เหลืออะไรแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามีมุมมองที่เศรษฐกิจจีนตอนนี้ซบเซาอย่างมากเรียกว่าปัจจุบันนี้กัมพูชาไม่ได้พึ่งพาจีนอย่างเดียวแต่ว่ายกผลประโยชน์ให้จีนไปแล้วเกือบ 99% บางคอมเมนต์ก็วิเคราะห์ว่าเป็นการเลือกข้างและเอาใจจีนมากเกินไปทำให้สหรัฐอเมริกาและยุโรปไม่สนใจที่จะเข้ามาลงทุนทำให้กัมพูชาส่งออกสินค้าไปอเมริกาและยุโรปไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจีนจะช่วยได้ไหมบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นเรื่องของการแข่งขันต้องเกรงใจคนจีนส่วนคนในประเทศก็ต้องพยายามพัฒนากันเองบางก็ว่าไม่รู้เลยว่าการวิเคราะห์ที่แท้จริงของกัมพูชานั้นต้องการให้คนมีอำนาจเพียงกลุ่มเล็กๆหรือต้องการเอาใจจีนที่ทำให้ปัจจุบันประเทศนั้นกลายเป็นแบบนี้
บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ของกัมพูชาก็เหมือนกับกู้บัตรเครดิตมาใช้ยังไงก็ไม่มีวันหมดสิ้นถ้าค่อยๆทยอยจ่ายขั้นต่ำนี่ไม่ใช่คำสาปอะไรหรอกเป็นพฤติกรรมกับนิสัยถาวรล้วนๆจนบางคนถึงกับบอกว่าตอนนี้จะจับชีพจรกัมพูชาก็หาไม่เจอแล้ว